แต่4 โมงนี่เดี๋ยวน้าเต่าเข้ารายการแล้วโอ้เริ่มเลยสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับสลาตัน XTV วันนี้ผมจะมีกิจกรรมดีๆมานำเสนอครับผมวันนี้ก็จะเป็นอยู่กับกิวนวดกับปูเปียกนะครับแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆคนที่อยู่ใน TS ของผมจะมาแนะนำตัวให้เพื่อนๆคนที่สนใจกิจกรรมเข้ามาร่วมเล่นกันครับเดี๋ยวคนแรกเราจะไปสัมภาษณ์กับวัตถุแข็งตัวเร็วก่อนเลยครับผมว่าชื่ออะไรกันบ้างวัตถุแข็งตัวเร็วขอเสียงหน่อยครับผมฮัลโหลวัตถุแข็งตัวเร็วครับอันนี้ชื่อเล่นชื่ออะไรครับผมชื่อเล่นชื่อเจนครับนี่เล่นเป็นตำแหน่งไหนของกิลนี้ครับเป็นได้ทุกตำแหน่งครับที่มันแข็งครับโอ้โหกิลนี้ต้องการคนแข็งแกร่งแบบนี้อยู่ครับ คนแข็งแกร่งเข้ากิลนี้เท่านั้นครับถูกต้องครับผมแค่ชื่อกิลก็รู้แล้วครับว่าโอ้กระปุกเปียกครับเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์คนต่อไปเลยครับผมถัดมาก็จะเป็นฮีก็เลียทิ้งเฮียได้ไงครับชื่อนี้หลายๆคนชื่นชอบมากแนะนำตัวเลยครับชื่ออะไรครับผมอ้าวไอ้นุสงสัยฮีก็เลียไม่อยู่สงสัยคงไปเลียฮีอยู่ครับ เดี๋ยวขอข้ามคนต่อไปเลยครับผมเป็นชอบเลียเมียเลยหลงครับครับสวัสดีครับผมชื่อไอซ์ครับชื่อไอซ์อันนี้เล่นเป็นตำแหน่งไหนของทีมครับแนวหน้าครับแนวหน้าโอ้ฉายานี่ก็บอกอยู่แล้วครับแนวหน้าแน่นอนสายเยที่อเมริกาครับเดี๋ยวคนถัดไปมาดูกันกับใครครับเนี่ยหัวโตๆเดี๋ยวจูกัดเหลียงครับผมจูกัดเหลียงแนะนำตัวให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับครับสวัสดีครับจูกัดเหลียงครับชื่อเล่นชื่ออั้นครับผมนี่เล่นเป็นตำแหน่งไหนของทีมครับเสนาธิการครับผมอยู่แนวหลังเสนาธิการแนวหลังนะครับกับฉายาน้องเบิร์นเป็นป่ะเดี๋ยวคนถัดไปจะเป็นโนวิซ่าท้าทั่วโลกนะครับหรือฉายาเต่าน้อยคอยรักของเรานั่นเองแนะนำตัวหน่อยครับผมสวัสดีฮะผมเต่าน้อยคอยรักครับมีคติอะไรประจำใจหรือเปล่าครับคนนี้ปั๊มอย่างเดียวครับถ้าสู้ไม่ได้ขอคติใช้ชีวิตประจำวันครับนอนเล่นครับนอนเย็ดปี้ครับโอเคครับเป็นคติที่หลายๆคนใช้กันทุกวันครับวันนี้กับเต่าซ่าครับผมเดี๋ยวถัดไปครับน้องสาวคนเดียวของกิลครับหานวิจิตรพิสดีอย่าผวนนะครับอันนี้ผวนไม่ได้เลยกับฉายา 2,500 บาท1น้ำไม่รวมค่าห้องครับแนะนำตัวหน่อยครับผมสวัสดีค่ะอิมค่ะรอบนี้เล่นเป็นตัวเก็บละกันขออยู่ด้านหลังขอเก็บพวกที่มาแบบมาทำรุ่นพี่ข้างหน้าโอ้คนนี้น้องคอยซัพพอร์ตได้ดีมากครับมีคติประจำวันหรือคติที่ใช้ในความรักอะไรกับแฟนงี้ไหมครับมีคติไหมเอ่ยเก็ตมุกไม่ทันนะพี่ข้ามไปก่อนได้กันโอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาครับแต่เฮ้ยมีเต่าน้อยคอยรักกระซิบมาบอกว่าใช้เงินเท่าหัวไม่เท่าใช้ผัวเยี่ยงทาสครับผมได้อันนี้ได้โอเคขอข้ามเลยแล้วกันครับวันนี้สร้างความเล่าฉานแล้วมาพบโอ้โหนี้คนนี้ชื่อคุ้นตามากครับอะตอมิกจุ๊บ666กับฉายายอมคาที่แต่ไม่ยอมคาใจขอเสียงหน่อยครับคุณจุ๊บสวัสดีครับผมจุ๊บ666ครับฉายาคุณนี่ได้มาจากไหนครับผมฮะคิดเองครับคนนี้รีเทลเรื่องเล่าเยอะมากครับผมคนนี้ทำไมต้องใช้ชื่อจุ๊บ666ครับ666นี่คืออะไรครับผมซาตานครับอันนี้คือไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยครับคือนับถือซาตานนะครับชอบครับอ๋อโอเคอันนี้นี่จบจากที่ไหนมาครับเนี่ยคุณจุ๊บข้ามครับโอเคเป็นคำถามที่ขอข้ามนะครับผมโอเคมีเพื่อนบอกมาจากฮ่องกงครับโอ้โหคุณจุ๊บนี่เด็กอิมพอร์ตเด็กน่องจริงๆเอางั้นเราข้ามกันมาเลยดีกว่าครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์ครับผมเราขอข้ามไปที่พี่ใหญ่ของเราครับจ๊ะทิงจาครับลิ้นรัวที่ซัวเถาครับฉายาของเขาสวัสดีครับสวัสดีครับชื่อนัทครับตัวหน่อยครับครับผมชื่อนัทครับก็ไม่มีตำแหน่งครับเป็นซัพพอร์ตแล้วครับ
ครับ อันนี้เป็นคนซัพพอร์ตคอร์สให้น้องๆในกิลด์ครับ ยังไงก็ขอให้ฝากโปรโมทผลงานของช anel ตัวเองหน่อยครับผม คุณสลาตัน X ก็เพื่อนๆคนไหนอยากเพลินๆว่างๆอยากดูเรื่องสนุกๆที่พวกเราได้ทำกิจกรรมในเกมแลกกันหรือใน .a กันก็ฝาก User left your channel. Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ยังไงก็เด็กๆน้อยตัวน้อยๆ ก็ติดตามช anel ของ Slatan X ได้นะครับผม ไม่มีคำหยาบ ไม่มีสิ่งมึนเมา ไม่มีคำล่อลวงใดๆครับผม มาอีกคนนึงครับ กับคนนี้ผมชื่อชอบมาก แบกลิงหนีสงคราม ฉายาเขาเท่าแขนแฟนร้องว้าวครับผม อันนี้ไม่ ว้าว รู้ แฟนร้องว้าวเลยว่ะ คนนี้เพิ่งเหมือนกับว่าเป็นเปิดเรือนหอมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วครับแล้วก็ช่วงเข้าใหม่ประมาณครับ ยังไงก็ติดตามผลงานก็ด้วยครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยครับผม ขอฝากเสียงด้วยสิไม่ได้สัมภาษณ์เลย ก็มาสัมภาษณ์กับเขาหน่อยแล้วกันครับ สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับผม สวัสดีครับชื่อกอล์ฟครับผม แฟนชื่ออะไรครับผม ไม่ก็เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับครับผม โอเคครับ ตัวนี้นี่แข็งแกร่งอย่างกับเอสเซียงครับผม ระวังเจอตัวลุกนะครับผม ถัดมาอีกคนครับ น้องแฮปปี้นวดกระสวยจับกระใสครับผมแนะนำตัวหน่อยครับผม สวัสดีครับพี่เต้ครับ ฉายาแถวบ้านนี่คุณเต้ยนี่ฉายาอะไรครับผม อะไรนะพี่ ฉายาแถวบ้านครับ คิดไม่ทันเลย เต้ยผ้าแดง เจ๋ดูดมาเนี่ยในกรมทหารไอคนหลังๆกูว่าพวกมึงน่าจะเตรียมสคริปต์กันได้แล้วนะ คนข้างหน้าเขาถามกันไปหมดแล้วมึงไม่เตรียมสคริปต์เลยเหรอวะ ขี่พายุทะลุฟอยล์วะเนี่ย โอเคครับงั้นผ่านไปครับ ถัดไปอีกคนนึงเป็นชื่อมันซ้อนว่ะสองแจ๊ะก็ยิ้มได้ครับ กับฉายาเข้าแค่หัวไม่เรียกผัวนะ คิดได้ไงวะ ชื่ออะไรครับผม ชื่อเก่งครับ เล่นอยู่ตำแหน่งไหนครับของทีม ตัวลุกสายฟันครับผม โอ้โหทั้งตัวลุกทั้งสายฟันนะครับผมแฟนๆสาวๆในเฟซในบอร์ดนี่ติดตามกับเขาได้ครับคนนี้สองแจ๊ะก็ยิ้มได้ ถัดไปนี่เป็นตัวผมเองครับ เป็นหัวหน้าทีมนวดกระปูเปียกครับผม ชื่ออูนะครับผม นี่ครับตัวสุดท้ายของเราอะตอมิกอ่านก็ควายรอจิ๋มที่ริมบึงแนะนำตัวหน่อยครับคุณอะไรครับผม สวัสดีครับฟลอยครับ ไอ้ฟอยนี่ใช่ที่เขาบอกกันว่าชอบไปม่อหญิงอยู่มอขวาล่างครับเนี่ย ไม่ใช่ครับพี่คนละครับ คนละฟอยใช่ไหมครับ ใช่ครับ อันนี้ใช่ฟอยลอยคอยหลังไหมครับเนี่ย ครับไฟลอยคอยรัก เสียงซอฟต์มาก ขอสักหนึ่งบทเพลงได้ไหมครับฟอยลอยคอยรักเนี่ย จำเนื้อเพลงไม่ได้ครับ เสียงค่อนข้างแหบน่าจะโดนตัวที่ไม่ใส่น้ำผึ้งนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้อาจารย์อูฝากถึงกิลด์คู่อริที่เราจะจัดการในวันจันทร์ด้วยนะครับผม โอเคครับ พอดีว่าผมเพิ่งเติมมาครับ โอเคครับคุณฟอย เดี๋ยวผมจะขอฝากถึงไอ้สมชายกิลบ่อบำบัดน้ำเสียครับคราวที่แล้วมันตบผมซะยับเลย 3-0 รอบนั้นถือว่าเป็นการวอร์มเทสระบบครับอันนี้มึงเจอของจริงกูแน่ไอ้สมชาย หรือมึงจะไฟกับพี่กู มึงไอบีมาได้ อันนี้ผมไม่อยากจะฝากถึงไอ้สมชายเยอะ ขอฝากถึงกิลน้องใหม่พันธมิตรจูเนียร์แล้วกันครับ ได้ข่าวว่าหัวกิลเขาชื่ออะไรนะครับผม หัวกิลพันธมิตร พี่หนุ่ม อ้าวไม่ใช่ใหม่อะไรเหรอ พี่หนุ่มพี่ใหม่ได้2 คนเลย ฝากถึงพี่หนุ่มพี่ใหม่รังสิตนะครับ กิลน้องเพิ่งโตมาตอนโลโซปกแดงนี่เองอย่าเพิ่งเห่ากับกิลนวดกระปูนะพี่ ครับพี่ ก็เข้าไปคุย โอเคครับ ขอบคุณครับ